สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้วันนี้เรามาดูเรื่องราวเกี่ยวกับรถถัง British Challenger 2 รถถังที่ฆ่าไม่ตายและรอดได้จากการโจมตีของ RPG ถึง 70 ครั้งหลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 อังกฤษได้เปิดตัวรถถัง Centurion ตั้งแต่ปี 1945 เป็นต้นไปแต่ตั้งแต่ปี 1950 สหภาพโซเวียตได้พัฒนารถถังหนักIS-3 T-54 และ T-55 ตามทีละรุ่นในการโต้ตอบสหราชอาณาจักรได้พัฒนารถถังหนัก Conqueror ซึ่งได้ใช้ปืนหลักขนาด 120 มม. อย่างไรก็ตาม Centurion ขาดพลังอำนาจการยิงและ Conqueror ขาดความคล่องตัวดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจพัฒนารถถังใหม่ด้วยแนวคิดที่ผสมผสานทั้งสองแบบเข้าด้วยกันในลักษณะเช่นนี้รถถังที่พัฒนาตั้งแต่กลางทศวรรษ 1950 เพื่อต่อต้านรถถังโซเวียตใหม่ก็คือรถถัง Chieftain ในขณะเดียวกัน MVEE ซึ่งพัฒนารถถัง Chieftain ซึ่งได้คำสั่งซื้อรถถัง 420 คันที่เหมาะสมกับสภาพอากาศในทะเลทรายจากราชวงศ์พาลวีของอิหร่านซึ่งเป็นมิตรในขณะนั้นและพัฒนารถถังใหม่ที่ได้รับการอัปเกรดจากรถถัง Chieftainอย่างไรก็ตามด้วยการล่มสลายของราชวงศ์พาลวีในการปฏิวัติอิหร่านในปี 1979 การส่งออกรถถังที่พัฒนาขึ้นใหม่ไปยังอิหร่านจึงหยุดชะงักเป็นผลให้กองทัพอังกฤษตัดสินใจซื้อโดยให้เงื่อนไขที่ว่าต้องตรงตามข้อกำหนดของกองทัพอังกฤษรถถัง Challenger 1 ซึ่งถูกตั้งชื่อว่า Challenger 1 ตามชื่อรถถัง Mk8 Challenger ที่มีบทบาทในสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็ถือกำเนิดขึ้นและเมื่อกองทัพอังกฤษกำลังดำเนินโครงการรถถังใหม่เพื่อทดแทนรถถัง Chieftain มากกว่า 600 คันที่ประจำการมากกว่า 25 ปีในธุรกิจรถถังยุคใหม่ Klaus Maffei ของเยอรมันซึ่งสร้าง Leopard 2 และ General Dynamics ของอเมริกาซึ่งสร้าง M1 Abrams และ UK Vickers Defence ซึ่งเสนอ Challenger 2 ซึ่งเป็นรุ่นปรับปรุงของ Challenger 1 เข้าร่วมในการพัฒนารถถังใหม่เนื่องจากรถถังทั้ง 3 ที่เสนอให้นั้นตรงตามข้อกำหนดของกองทัพอังกฤษผลก็คือกระทรวงกลาโหมของอังกฤษเลือกบริษัทอังกฤษที่ได้เปรียบในสำหรับการส่งออกในต่างประเทศและง่ายต่อการติดตามและสนับสนุนรถถัง Challenger 2 ได้รับการพัฒนาในปี 1994 และกลายเป็นรถถังหลักของกองทัพอังกฤษลักษณะของรถถัง Challenger 2 ซึ่งสร้างจากรถถัง Challenger 1 คือมีโครงสร้างเกราะผสมเชอร์บัมซึ่งนำไปใช้กับตัวถังและป้อมปืนและปืนหลักคือปืนที่ออกแบบใหม่ปืนใหญ่ลำกล้องยาว L30 120 มม. ความลับของการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดของรถถัง Challenger อยู่ที่เกราะเชอร์บัมซึ่งเป็นเกราะคอมโพสิตหรือเกราะผสมรถถังคันแรกที่ใช้เกราะผสมคือรถถังโซเวียต T-64เนื่องจากข้อเท็จจริงที่ว่าสหภาพโซเวียตได้พัฒนาชุดเกราะคอมโพสิตกลายเป็นที่รู้จักของประเทศทางตะวันตกผ่านหน่วยข่าวกรองเกราะคอมโพสิตที่พัฒนาขึ้นใหม่ในอังกฤษนี้มีชื่อเรียกว่าเกราะโชบามที่มาของชื่อโชบามคือเกราะที่พัฒนาจากสถาบันวิจัยแห่งหนึ่งในเขตโชบามของอังกฤษจึงเรียกชื่อตามเมืองว่าเกราะโชบามกล่าวกันว่าชุดเกราะนี้ประกอบด้วยเซรามิกเรซิ่งสังเคราะห์และเหล็กแผ่นซึ่งแม้ว่าอัตราส่วนองค์ประกอบที่แน่นอนจะเป็นความลับก็ตามเป็นที่ทราบกันดีว่าเกราะโชบามรุ่นที่ 3 ที่ใช้ในปัจจุบันนั้นมีความสามารถในการป้องกันเกือบเท่ากับเกราะผสมยูเรเนียมด้อยสมรรถนะของรถถัง M1A1 Abrams ของสหรัฐการป้องกันสูงสุดของป้อมปืน Challenger 2 คือ 1,980 มม. สำหรับกระสุนระเบิดแรงสูงต่อสู้รถถังและ 1,250 มม. สำหรับกระสุน APFSDS และคุณลักษณะที่ 2 ของรถถัง Challenger 2 คือใช้ปืนลำกล้องมีเกลียวแทนปืนลำกล้องเรียบซึ่งแตกต่างจากรถถังส่วนใหญ่ของรถถังยุคที่ 3เหตุผลที่ Challenger 2 นำปืนลำกล้องเกลียวมาใช้เพราะกองทัพอังกฤษมีกระสุนระเบิดแรงสูงกระเทาะเกราะอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งเป็นกระสุนที่ใช้กับปืนลำกล้องเกลียวกระสุนระเบิดแรงสูงกระเทาะเกราะหรือกระสุน Hatch ได้รับการพัฒนาในปี 1940 โดย Denister Burney เดิมทีได้รับการพัฒนาเพื่อทำลายบังเกอร์และโครงสร้างคอนกรีตแต่เริ่มถูกใช้เป็นกระสุนต่อต้านรถถังในทศวรรษ 1960 เมื่อพบว่ามีประสิทธิภาพในการต่อต้านรถถังหุ้มเกราะที่ไม่ผสมวัสดุเช่นรถถังยุคที่ 2 กระสุนจะระเบิดหลังจากเกาะติดกับพื้นผิวของเป้าหมายที่กว้างเปรียบเสมือนกับดินเหนียวคลื่นกระแสความถี่สูงที่เกิดขึ้นระหว่างการระเบิดจะทำลายพื้นผิวด้านตรงข้ามทำให้เกิดความเสียหาย
กระสุน Hedge ถูกใช้ครั้งแรกในรถถัง Challenger 1 ในสงครามอ่าวและได้รับการพิสูจน์ประสิทธิภาพด้วยการทำลายรถถังอิรัก 300 คันจากการที่กระสุนนี้ใช้ไม่ได้ผลกับรถถังยุคที่ 3 ซึ่งมีเกราะแบบผสมปัจจุบันจึงถูกใช้เป็นอาวุธหลักสำหรับการต่อสู้บนท้องถนนและการสนับสนุนของทหารราบและเพราะเหตุผลใดรถถังสมัยใหม่จึงใช้ปืนสมูทบอมหรือปืนลำกล้องเรียบประการแรกเหตุผลของการใช้ปืนลำกล้องเกี่ยวก็เพื่อขณะที่ลูกกระสุนวิ่งผ่านรูหลอดลำกล้องทำให้ลูกกระสุนมีการทรงตัวดีและวิถีกระสุนเป็นแนวเที่ยงตรงเมื่อการป้องกันของรถถังค่อยๆพัฒนาขึ้นกระสุน APF-SDS หรือกระสุนเจาะเกราะสลัดครอบทรงตัวด้วยคีบหรือจะเข้าใจง่ายๆก็คือเป็นกระสุนแท่งยาวซึ่งใช้ความเร็วสูงและเจาะเข้าไปในรถถังค่อยๆเริ่มได้รับความสนใจเหตุผลก็คือถ้าน้ำหนักและความเร็วที่เท่ากันยิ่งพื้นที่สัมผัสน้อยลงแรงเจาะก็จะยิ่งมากขึ้นกล่าวอีกในหนึ่งก็คือถ้าคุณทำกระสุนที่มีน้ำหนักเท่ากันแต่ให้มีรูปร่างที่ยาวเหมือนเข็มพลังการเจาะจะเพิ่มขึ้นอย่างมากปัญหาคือในกรณีของปืนรถถังแบบลำกล้องเกลียวถ้าอัตราส่วนของเส้นผ่าศูนย์กลางต่อความยาวของกระสุนเป็น1:6หรือมากกว่าแรงในการหมุนจะทำให้กระสุนไม่เสถียรเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นหากคุณจินตนาการถึงการหมุนของลูกข่างกับการหมุนของดินสอหลักการเดียวกันกับการหมุนวัตถุที่มีความยาวเช่นดินสอจะไม่หมุนอย่างมั่นคงเหมือนลูกข่างด้วยเหตุนี้กระสุนเจาะเกราะสลัดกรอบทรงตัวด้วยคีบจึงมีคีบที่ห่างเพื่อเพิ่มเสถียรภาพในการหมุนและกระสุนเหล่านี้เรียกว่ากระสุนพลังงานจนหรือ Kinetic Energy Shells ดังนั้นรถถังสมัยใหม่จึงใช้ปืนสมูทบอมซึ่งไม่ได้ใช้แรงในการหมุนเป็นหลักอย่างไรก็ตามกระสุนนี้ก็มีข้อเสียคือการถูกลมพัดจากด้านข้างด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์รถถังสมัยใหม่คำนวณวิถีของกระสุนปืนและยิงมันโดยพิจารณาจากอิทธิพลทางสภาพอากาศในระบบควบคุมการยิงดังนั้นความแม่นยำและพลังทำลายล้างจึงเพิ่มขึ้นอย่างมากแน่นอนว่ากระสุน APF-SDS ที่สามารถใช้ได้แม้แต่รถถังปืนลำกล้องเกลียวนั้นได้รับการพัฒนาและใช้งานแต่รถถังสมัยใหม่ส่วนใหญ่ใช้ปืนสมูทบอมจึงมีปัญหาเกี่ยวกับการเข้ากันได้ของกระสุนดังนั้นกองทัพอังกฤษจึงตัดสินใจใช้ปืนสมูทบอมสำหรับรถถัง Challenger 3 ที่กำลังพัฒนาใหม่แล้วรถถัง Challenger 2 มีความสามารถมากแค่ไหนในสนามรบจริงรถถังหลักอังกฤษ Challenger 2 ซึ่งถูกส่งไปรบยังต่างประเทศอยู่บ่อยครั้งจึงมีประสบการณ์การรบมากมายในปี 2006 ขณะลาดตระเวนในแอลอามาลาทางตอนใต้ของอิรักรถถัง Challenger 2 ถูกโจมตีด้วย RPG 14 ครั้งและเครื่องยิงขีปนาวุธมิลานแม้หลังจากถูกโจมตีพวกเขาก็สามารถถอนตัวและกลับยังฐานได้สำเร็จพลประจำรถทั้งหมดรอดชีวิตมีเพียงแต่เบาะพลขับที่เสียหายเท่านั้นจึงซ่อมแล้วเสร็จภายในครึ่งวันและนำกลับเข้าสู่สนามรบต่อและในยุทธการบาสลารถถัง Challenger 2 1 คันได้รับการโจมตีจาก RPG ถึง 70 ครั้งสามารถรอดและกลับมาอย่างปลอดภัยแสดงให้เห็นถึงการป้องกันที่เหลือเชื่ออย่างไรก็ตามรถถัง Challenger 2 ก็มีจุดอ่อนเช่นกันนับถึงปัจจุบันรถถัง Challenger 2 ทั้งหมด 3 คันถูกทำลายและหนึ่งในนั้นถูกทำลายในยุทธการบาสลาเนื่องจากการยิงกันเองคันที่ 2 เกิดจากระเบิดแสวงเครื่องและส่วนคันที่ 3 เกิดจากการทำลายส่วนที่อ่อนที่สุดของ Challenger 2 ซึ่งนั่นก็คือส่วนล่างของรถถังกองทัพอิรักรู้สึกว่าไม่ว่าพวกเขาจะโจมตีด้านหน้าด้านข้างหรือป้อมปืนของรถถัง Challenger 2 มากแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์เขาเล็งไปที่ส่วนล่างซึ่งเป็นส่วนที่อ่อนแอที่สุดของรถถัง Challenger 2 และโจมตีส่วนนี้ของรถถังด้วย RPG การโจมตีนี้เจาะทะลุส่วนล่างของ Challenger 2 และทำลายรถถังหลังจากนั้นอังกฤษได้เริ่มโครงการเพื่อการป้องกันส่วนล่างของรถถัง Challenger 2 และการป้องกันส่วนล่างจากระเบิดแสวงเครื่องจึงออกมาเป็นรุ่น Challenger 2 TES ด้วยการเพิ่มเกราะเสริมที่ด้านหน้าด้านล่างและด้านข้างของตัวถังที่มีเกราะต้านแรงปฏิกิริยาเคมีหรือเกราะ ERA ที่ป้อมปืนและด้านข้างและเกราะตะแกรงเหล็กที่ด้านข้างและด้านหลังของตัวถังเกิดเป็นรถถังใหม่ที่มีการป้องกันที่ทรงพลังกว่าด้วยการติดตั้งเครื่องรบกวนสัญญาณเพื่อตอบโต้ระเบิดแสวงเครื่อง IED และติดตั้งปืนกลควบคุมจากระยะไกลChallenger 2 TES มีน้ำหนักอย่างท่วมท้นถึง 75 ตันมากกว่ารถถัง Challenger ที่มีอยู่น้ำหนัก 62 ตันอยู่ถึง 13 ตันและปัจจุบันถูกใช้เป็นรถถังหลักของอังกฤษ
ตามประกาศในเดือนพฤษภาคมมีการประกาศว่าในปัจจุบันรถถัง Challenger 2 จำนวน 148 คันจากทั้งหมด 227 คันจะได้รับการอัปเกรดเป็น Challenger 3 เป็นโครงการที่จะอัปเกรดรถถัง Challenger 2 โดยลงทุนในโครงการรวม 1.3 พันล้านดอลลาร์ซึ่งจะเปลี่ยนเกราะของรถถัง Challenger 3 เป็นเกราะแบบโมดูล่าซึ่งใช้ชุดกำลังเครื่องยนต์ที่ผลิตในเยอรมันและใช้ระบบเครือข่ายระบบป้องกันเชิงรุก APS ปืนสมูทบอลขนาด 120 มม. และระบบใหม่ต่างๆเป็นโครงการร่วมระหว่าง Rheinmetall ของเยอรมันและ BAE ของอังกฤษโดยในโครงการนี้จะอัปเกรดโดยใช้เทคโนโลยีหลักของรถถัง Leopard 2 A7 ของเยอรมันรูปลักษณ์ภายนอกนั้นผลิตในอังกฤษแต่ภายในนั้นเหมือนกับรถถัง Leopard 2 ของเยอรมันนั่นทำให้คิดว่ามันอาจจะเป็นรถถัง Leopard ที่ผลิตในอังกฤษวันนี้เรามาดูความภูมิใจของอังกฤษนั่นก็คือรถถัง Challenger 2 ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมท่านผู้ชมสามารถช่วยด้วยการเป็นผู้สนับสนุนเพื่อให้ช่องสามารถดำเนินเรื่องราวแบบนี้ต่อไปได้โดยผ่านทางเลขที่บัญชีที่ขึ้นไว้ให้ด้านบนนี้ค่ะขอขอบพระคุณล่วงหน้าในความใจดีและการสนับสนุนช่องในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ